อดข้าวอดน้ำประท้วงศาลครบ40วันแล้วล่ะค่ะสำหรับบุ้งเนติพรหรือบุ้งทะลุวังซึ่งก็ต้องยอมรับค่ะว่าช่วงหลังๆคนหันไปให้ความสนใจตะวันกับแฟรงค์ซะมากกว่าแม้แต่เพจทะลุวังเองก็แทบไม่ได้อัปเดตอาการอะไรของบุ้งเลยต่างจากเพจของตะวันที่มีแอดมินคอยอัปเดตอาการทุกวันแม้ก่อนหน้านี้บุ้งจะมุ่งมั่นกับการอดข้าวอดน้ำประท้วงครั้งนี้เป็นอย่างมากถึงขั้นประกาศว่าพร้อมแลกด้วยชีวิตและให้นำร่างไปไว้ที่หน้าศาลอาญากรุงเทพใต้เพื่อประจานกระบวนการยุติธรรมเท่านั้นยังไม่พอมีการเรียกทนายความให้มาทำพินัยกรรมอีกต่างหากจัดแจงทรัพย์สมบัติที่มีแบ่งให้โยกเรียกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมแบบสุดๆแต่ผ่านไปไม่ถึงเดือนบุ้งก็ทำให้สาวก3 นิ้วต้องผิดหวังเพราะเจ้าตัวยอมรับว่ากลับมากินน้ำแล้วและกินทุกวันด้วยแถมยังรับยาแก้คลื่นไส้อาเจียนยาเคลือบกระเพาะอาหารจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยทีเดียวล่าสุดเพจทะลุวังได้อัปเดตอาการของบุ้งหลังอดข้าวครบ40วันว่าบุ้งมีอาการหูอื้อมีผดร้อนขึ้นทั้งตัวเนื่องจากอากาศร้อนมีอาการอ่อนเพลียรู้สึกร้อนจากข้างในร่างกายมากๆเมื่อคืนบุ้งอ้วกถึงตี 2อ้วกออกมาเป็นสีเขียวรู้สึกผะอืดผะอมตลอดเวลานอนไม่ได้เลยหมอกับพยาบาลก็เลยนำคูแพคมาให้พร้อมฉีดยาหลังจากฉีดยาบุ้งก็หลับไปเลยบุ้งเล่าว่าเมื่อวานลองถอดสายให้ยาออกแล้วก็กินยาเม็ดเข้าไปแต่อ้วกออกมาเป็นเลือดแล้วมียาเม็ดออกมาด้วยพยาบาลนำครีมมาทาให้เพราะบุ้งมีผดร้อนขึ้นที่ตามตัวซึ่งบุ้งก็ได้แจ้งกับพยาบาลว่าตัวบุ้งแพ้สเตียรอยด์พยาบาลแย้งว่าตัวนี้ไม่มีสเตียรอยด์แต่เมื่อบุ้งอ่านฉลากก็พบว่ายานี้มีสเตียรอยด์และพูดกับพยาบาลว่านี่ไงบนฉลากพยาบาลจึงขอโทษและนำคารามายมาทาให้แทนตอนนี้บุ้งรับยาแก้อาเจียนและยาเคลือบกระเพาะทางหลอดเลือดดำหลังมือขวาบุ้งเป็นตะคริวตลอดเวลาขาไม่มีแรงเหนื่อยมากไม่ค่อยได้นอนความดันวันนี้คงที่แล้วบุ้งยังคงยืนยันที่จะอดอาหารต่อไปและยังคงเรียกร้อง2ข้อเรียกร้องตามเดิม#ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเรื่องความเกลี้ยกล่อมถ้าเป็นเบอร์หนึ่งต้องยกให้บุ้งนี่เลยค่ะเพราะการเคลื่อนไหวด้วยความฮาร์ดคอร์ตั้งแต่อยู่ข้างนอกเรียกว่าไม่เป็น2รองใครบุกไปที่ไหนข้าวของต้องพังเสียหายไม่ก็ต้องมีการปะทะกับเจ้าหน้าที่หลายต่อหลายครั้งคราวนี้พอถูกขังไว้ในเรือนจำแถมต้องอดข้าวอีกแน่นอนว่าอารมณ์ฉุนเฉียวเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณอย่างแน่นอนก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดเผยเรื่องราวในเรือนจำโดยเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วในเพจ Facebook ของตะวันได้เคยโพสต์ว่าที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ฝั่งหญิงมีการทำร้ายร่างกายในเรือนจำผู้ป่วยชื่อเจนอายุ25 ปีมีอาการไตเรื้อรังถูกผู้คุมใช้ไม้มะยมเป็นกำฟาดที่หลังขณะที่กำลังนั่งรถเข็นจะไปฟอกไตผู้คุมพูดว่าคราวก่อนยังไม่ได้เคลียร์กันมึงใส่สายออกซิเจนคือมึงจุดและตีเรื่อยๆตะโกนด่าขึ้นมึงกูจนไม้หักเจนกรีดร้องและช็อกตัวแข็งมือแข็งความดันขึ้นจนไม่สามารถไปฟอกไตได้ต้องกลับมาที่ห้องเขากลัวมากตะวันบุ้งและเพื่อนๆในห้องเข้ามาช่วยกันปลอบจนดีขึ้นผู้คุมคนเดิมเดินถือไม้อันใหม่เข้ามาตะโกนด่าทอไล่ให้ทุกคนกลับไปที่ของตัวเองพร้อมพูดว่าทำไมไม่กลับไปนั่งที่ตอนนั้นบุ้งได้ด่ากลับไปว่ามึงออกไปมึงไม่สมควรทำงานที่นี่ผู้คุมชี้หน้าด่าบุ้งและตะวันพยาบาลเข้ามาห้ามบุ้งแต่ไม่ห้ามผู้คุมคนนั้นต่อมาหลังจากนั้นผู้คุมเอาไม้กระบองมาทำท่าจะตีบุ้งแต่สุดท้ายไม่ได้ตีซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปแทนที่จะมีคนเข้ามาเห็นอกเห็นใจแต่งานนี้กลายเป็นว่าโป๊ะแตกซะแล้วเพราะชาวเน็ตต่างเข้ามาตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการอดอาหารประท้วงของบุ้งที่ในตอนนั้นบุ้งอดอาหารมานานกว่า20 กว่าวันแล้วแต่ทำไมถึงยังมีเรี่ยวแรงด่าผู้คุมได้ขนาดนี้อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้นางอาจารีศรีสุนาครัวรักษาราชการแทนผอ.ทัณฑสถานหญิงกลางได้เคยให้สัมภาษณ์กรณีของบุ้งว่าบุ้งไม่เชิงมีพฤติกรรมอาละวาดแต่อาจมีอาการหงุดหงิดก็เข้าใจได้ว่าเป็นเพราะการอดอาหารเนื่องจากร่างกายอาจแปรปรวนส่วนเรื่องอารมณ์เสียต่างๆเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์รับมือได้เพราะมีประสบการณ์มาอยู่แล้วพร้อมเน้นย้ำว่าทางเรือนจำได้ปฏิบัติตามสิทธิของผู้ป่วยและสิทธิของผู้ต้องขังเหมือนกันหมดทุกคนร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ